หลังจากการเข้าแถวร้องเพลงชาติก็เป็นสัญญาของการเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆบางคนอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ก็มีหลายๆอย่างที่ทำให้เรามีความสุขในทุกๆครั้งที่เราได้เรียนรู้นักเรียนทั้งหมดขอความเคารพว่าตั้งแต่เราเข้าโรงเรียนมาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับโรงเรียนโรงเรียนก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ของเราค่ะสำหรับชีวิตในวัยเรียนของเรานั้นนะคะมันได้ทั้งเนื้อหาสาระพร้อมความสนุกในการเรียนและได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนฝูงเพราะในวัยเรียนของเรานั้นอาจจะเริ่มตั้งแต่เราจำความได้โดยมีพ่อกับแม่เป็นครูคนแรกของเราจากนั้นเราก็ถูกส่งต่อเข้าเรียนอนุบาลไปสู่ประถมศึกษาหลังจากนั้นก็ต่อด้วยระดับมัธยมศึกษาแล้วก็มุ่งสู่ระดับอุดมศึกษาต่อไปเรื่อยๆความสุขในบ้านหลังที่2นี้ก็คือการที่เราได้พบปะเพื่อนๆทำให้เราอ่ะได้สนุกได้สร้างความทรงจำแล้วก็ได้มีอะไรดีๆต่อกันความสุขในโรงเรียนเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราออกมาเรียนหนังสือใช่ไหมแล้วก็เรามาเจอเพื่อนแบบในบ้านอ่ะมันก็ยังไม่พออยากมาเจออาจารย์แล้วก็อาจารย์มาสอนหนังสือเราอะไรเงี้ยก็มีความสุขแล้วเรียนก็ลานหน้าอยู่คือใจดีทุกเขาดีดีก็มาสู้สู้ลาวัยเรียนของเราไม่ได้เรียนแค่ในห้องเรียนสี่เหลี่ยมเล็กๆ เท่านั้นนะคะแต่ยังมีกิจกรรมให้เราได้เรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียนอย่างมีความสุขเพราะในแต่ละปีการศึกษาก็จะมีกิจกรรมให้เราได้เรียนรู้อย่างมากมายโดยจะมีคุณครูเป็นที่ปรึกษาและสนับสนุนให้ผู้เรียนมีเสรีภาพในการเรียนรู้มีการสอดแทรกกิจกรรมที่หลากหลายในแต่ละวิชาส่งเสริมทักษะด้านต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาความสามารถและความถนัดของตนเองกีฬาสีก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พวกเราตั้งตารอเพราะพวกเรามีความสุขและสนุกกับการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนการทำกิจกรรมกีฬาสีทำให้เราเห็นถึงความตั้งใจความร่วมมือร่วมใจความพร้อมเพียงความสามัคคีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของทุกๆฝ่ายทุกๆคณะสีและเป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนที่จะสอนให้เราทำงานร่วมกับผู้อื่นในด้านต่างๆรู้จักการแก้ปัญหาจนประสบความสำเร็จร่วมกันอย่างมีความสุขความสนุกรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยคือความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราชีวิตของเราแต่ละคนจะผูกพันกับวัยเรียนมากกว่าเพราะมีทั้งความรู้ความสนุกและความสุขให้ได้จดจำกันไปเพราะในวัยเรียนของพวกเราทั้งหลายจะอยู่กับโรงเรียนจนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ของเราจนบางคนคิดในใจว่าช่วงชีวิตที่มีความสุขที่สุดคือวัยเรียนในบ้านหลังที่2ของเราเรียนอุดมศึกษาพระเกี้ยวเด่นชัดต้นชมพูพันทิพย์ดอกสวยสีชมพูคอยเตือนให้เราไม่ท้อ